พยายามและความตั้งใจแนวปฏิบัติมากกว่าครับเราจะรับทุกสิทธิทุกชาติทุกศาสนาเขาก็เลยให้ราคาตามกฎหมายมีมั่งเลยขั้นต่ำ 12.5 ตามกฎหมายบอกว่าจะเป็นเงินที่ควรถึงพนักงานแต่ยังไม่ได้ระบุว่าต้องทั้งหมดไอ้เม็ดเต็มหน่วยไหมใช่สวัสดีค่ะพาวนะคะส่งตรงจากลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการโยกย้ายนะคะจากประเทศไทยมายังประเทศอังกฤษนะคะเราจะไปดูการทำงานในด้านต่างๆนะคะตามสายงานนะว่ามันมีโอกาสอย่างไรบ้างนะคะพาวจะพาเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะไปคุยกับผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะพาวนะคะวันนี้พาวก็มาอยู่กับคุณหนุ่มค่ะสวัสดีครับชื่อหนุ่มครับเป็นแมเนเจอร์อยู่ที่ร้านสเตทสตรีทครับร้านสเตทสตรีทเป็นร้านของคนไทยตั้งอยู่ที่ตลาดเพติโคทเลนด้านอีสต์ลอนดอนค่ะประวัติความเป็นมาของร้านก็มีมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วค่ะที่พี่คนไทยเขาทำเป็นแผงขายไก่สเต๊ะจุดเด่นของร้านนะคะก็คือความเป็น vegan friendly และ mix and match concept ค่ะความเป็น vegan friendly มีออปชันของเต้าหู้แล้วก็ขนุนให้สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะในความเป็น mix and match นั้นก็คือเมื่อเราเลือกแล้วว่าเราจะกินเป็นไก่หรือเป็นผักเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะทานกับข้าวเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินกับขนมปังค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกับคุณหนุ่มค่ะในเรื่องของร้านอาหารนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าอยากจะมาทำงานร้านอาหารไทยในประเทศอังกฤษเนี่ยต้องทำยังไงบ้างปกติแล้วที่ร้านเนี่ยนะคะหรือจากประสบการณ์คุณหนุ่มเองแล้วเนี่ยปกติรับพนักงานมาทำงานบ้างคะส่วนมากจะเป็นคนที่รู้จักแล้วก็จะบอกต่อกันมาใช่ครับแล้วก็จะมีในบางครั้งที่เราใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยในการโพสต์ออกไปส่วนมากก็จะเป็นในกลุ่มของคนไทยที่อยู่ในลอนดอนส่วนใหญ่ครับค่ะแล้วถ้าสมมติว่าพาวเนี่ยมาจากไทยยังไม่รู้จักใครเลยอะค่ะแต่ว่าสนใจอยากทำงานเดินผ่านร้านเนี้ยจะเข้ามาสมัครได้ไหมคะได้ครับยินดีครับตราบใดที่มีวีซ่าทำงานเราพร้อมพิจารณาใช่ครับค่ะแล้วคือเข้ามาต้องมีการยื่น CV เป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดไหนคะต้องเตรียมเอกสารอะไรขนาดไหนถ้ามีข้อมูลส่วนตัวคร่าวๆมาให้ไปถึงเราก็จะดีครับเพราะว่าในวันสถานการณ์ที่เราต้องการงานเพิ่มเราก็จะติดต่อกลับไปครับแล้วมันต่างกันนะคะในการรับเชฟอย่างเงี้ยหรือว่าครอบครัวเนี่ยค่ะเขาต้องทำอาหารเป็นเนาะกับตำแหน่งอื่นเนี่ยเรารับต่างกันไหมคะมากขอแค่ความพยายามและความตั้งใจที่จะมาร่วมทีมเพราะว่าทีมเราเกิดเป็นทีมเล็กๆเราแล้วที่เหลือค่อยมาเรียนรู้กับเราคุณหนุ่มพูดเรื่องวีซ่าไปบ้างนิดนึงใช่ไหมคะคือปกติแล้วเนี่ยร้านอาหารไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะดูว่าเรามีวีซ่าทำงานได้ไหมเขาจะทราบคร่าวๆไหมคะว่ามีโอกาสไหมที่ทางร้านเนี่ยจะสปอนเซอร์วีซ่าให้ในตอนนี้ก็ตามที่ร้านของเรายังเป็นร้านเล็กๆอยู่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก่อนที่เราทางร้านจะถึงจุดที่สามารถสปอนเซอร์แล้วออกวีซ่าเวิร์กมีให้บุคลากรจากเมืองไทยที่มีความสามารถเข้ามาทำงานกับเราได้มีตำแหน่งอะไรไหมคะที่จะมีความเป็นไปได้ที่จะได้วีซ่าณตอนนี้อย่างทางเราเนี่ยจะหนักไปทางก็คือที่ทราบกันอยู่ของเราก็คือเป็นกิจการที่เกี่ยวกับอาหารเด็กนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คงจะเป็นเฮดเชฟหัวหน้าครอบครัวนะครับที่จะมาดูแลในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเป็นไปได้อีกครั้งก็คือแมเนเจอร์ที่จะต้องมาดูแลควบคุมเอกสารหรือว่าอะไรหลายๆอย่างของแต่ละสาขาอันนี้คือพูดคร่าวๆนะคะไม่ได้เจาะจงนะคะนี่คืออันนี้มันต้องแล้วแต่จริงเนาะว่าแต่ละร้านมีนโยบายยังไงแล้วแต่ละปีเนี่ยนโยบายก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือเช็คก่อนแล้วกับทางร้านนะคะคำถามถัดไปนะคะในเรื่องของเกณฑ์การคัดเลือกค่ะว่าสมมติว่าคนอยากจะมาทำงานร้านอาหารเนี่ยเขาต้องจบปริญญาหรือต้องมีใบประกาศอะไรเนี่ยเราจะขึ้นอยู่กับสายงานที่นั้นจะได้รับมอบหมายไปเริ่มต้นเลยคือเบสิกแรกๆก่อนอื่นเลยต้องมีความตั้งใจความพยายามก่อนแล้วลองมาก็เป็นเรื่องด้านภาษาผู้ภาษาอังกฤษได้เริ่มต้นของแค่ติดต่อสื่อสารได้เพราะว่ามีสมาชิกในทีมบางคนที่เป็นชาวต่างชาติครับแล้วต้องถึงขนาดสอบ IELTS TOEIC อะไรอย่างเงี้ยมาไหมครับพิสูจน์ว่าออกภาษาอังกฤษได้เราเป็นแนวปฏิบัติมากกว่าครับจะไม่เน้นที่วุฒิจะเน้นที่ปฏิบัตินี่นะคะเปิดว่าคราวนี้เนี่ยนะคะมีพี่ท่านหนึ่งด้วยค่ะเขาเคยทำงานร้านวาซาบินะคะซึ่งเป็นร้านใหญ่เลยนะคะมีหลายสาขาอยู่ทั่วอังกฤษเลยนะคะเขามีเกณฑ์อะไรไหมคะที่วาซาบิสามารถสมัครได้เลยไหมเดินเข้าไปสมัครได้เลยไหมก็แล้วแต่ร้านนะบางที่
พี่เขาก็ปิดป้ายไว้ข้างหน้าไปยื่น CV ได้เลยแล้วก็มีในเว็บไซต์ของบริษัทแล้วก็การเขาก็จะดูแล้วเขาก็จะเรียกมาสัมภาษณ์ต้องถึงขนาดนั้นแล้วใน CV เราต้องเขียนไปไหมคะว่าเราสอบ IELTS ได้คะแนนเท่าไหร่ไม่จำเป็นส่วนมากก็แค่สื่อสารภาษาอังกฤษเข้าใจเพราะว่าเขาก็เปิดกว้างให้กับคนทั่วไปที่สามารถสื่อสารได้ซึ่งมันดีมากเลยนะคะเพราะว่าปกติเราถ้าจะไปทำงานในอินดัสทรีต่างๆเนาะเขาอาจจะมีการทดสอบภาษาอังกฤษเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ขอให้เราสื่อสารได้เนาะผู้เข้าใจทำงานได้ใจรัก Thank you very much แล้วก็วีซ่าถูกต้องใช่มี National Insurance ใช่ไหมใช่แล้วปกติเราเรื่องการรับพนักงานเนี่ยเราเจาะจงให้เขาต้องเป็นคนไทยเรามีการแบบว่าอยากได้คนไทยมากกว่าชาติอื่นไหมไม่มาเลยชาติอะไรก็ได้เราเป็นร้านที่จะ diversity นิดนึงก็คือเราจะรับทุกสีผิวทุกชาติทุกศาสนาเรารับหมดครับนี่นะคะเลิฟแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเด็กนักเรียนนะคะเด็กนักเรียนมาเรียนต่อเนี้ยเขาอยากทำงานพิเศษได้ครับถ้าเกิดในส่วนของเด็กนักเรียนที่อยากหารายได้พิเศษนี่จะขอรับเป็นพาร์ทไทม์มากกว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้ทำงานเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดเรื่องกฎหมายนี่สำคัญมากเลยนะคะที่อังกฤษเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆใช่ค่ะทุกปีเลยเพราะฉะนั้นต้องเช็คก่อนเนาะว่าสมมติมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะทางอังกฤษเนี่ยกฎหมายอนุญาตทำงานได้กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ใช่ไหมต้องเช็คก่อนต้องอยากให้เกินตรงนั้นนะคะเดี๋ยวโดน มีปัญหาเด้งกลับไทยเลยค่ะพอพูดตรงนี้แล้วเนี่ยก็เลยกลับเข้ามาเรื่องของภาคทันปกติแล้วเนี่ยนะคะพนักงานเนี่ยเป็นการจ้างเป็นไงคะรายชั่วโมงรายสัปดาห์รายเดือนเป็นยังไงคะมากจะจ้างตั้งแต่เช้าถึงเย็นก็จะไม่มีกะกลางวันกลางคืนนอกจากเราจะออกงานเฟสติวัลงานนอกดูนะฮะคนยังคงเข้าไปยังสเต๊ะนะฮะหน้าภาคภูมิใจจริงๆแทนที่ส้มนะฮะนี่คนก็ไปกินกันเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดเป็นฟูลไทม์อยู่ที่การตกลงโดยตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบที่จะได้รับส่วนมากจะเหมาทั้งวันนะครับตั้งแต่เริ่มงานจนเสร็จงานเราจะมีเวลาพักเบรกให้ก็จะหมดเวลานั้นใช่ครับเพราะว่าบางศาสนาเนี่ยก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงใช่มีการละหมาดมีอะไรใช่ไหมคะทำพิธีกรรมแล้วก็อย่างที่บอกแล้วแต่เลยนะคะว่าร้านถ้าเกิดร้านเปิดกลางคืนมันก็จะมีกะใช่ไหมกะเช้ากะกลางคืนใช่ครับว่าต้องมีการทำสัญญาอะไรกันไหมคะว่าสมมติเราอยากจะเปลี่ยนใจไม่ทำแล้วเนี่ยต้องมีการยื่นโน้ติสเนาะว่าจะออกอะไรเงี้ยปกติใช่ได้เยี่ยมมากเลย perfect ค่ะถ้าเกิดว่าตัดสินใจแล้วว่าจะร่วมงานกันก็จะมีสัญญาคร่าวๆอยู่แล้วครับว่าท่านเหนื่อยเป็นยังไงแล้วเวลาชั่วโมงการทำงานเป็นยังไงกฎกติกามารยาทที่ควรปฏิบัติตามเป็นยังไงที่การเดินผ่านนักกล้องนะค่ะเรื่องของค่าจ้างเนี่ยนะคะอยากทราบเหมือนกันอย่างที่ทำงานร้านวาซาบิมาก่อนเนี่ยค่าจ้างที่วาซาบิเป็นไงคะเขาก็จะให้ราคาตามกฎหมายมีมัมเวทขั้นต่ำเริ่มต้นก็จะขึ้นให้ก็ต่อเมื่อมีประสบการณ์เขาก็จะขึ้นให้ตามระยะเวลาแล้วเราก็ต้องอยู่กับเขามาสักพักแล้วเหมือนกันเนาะแสดงเห็นว่าเราจะไม่เราจริงจังเราไม่ได้ทำวัน2 วันแล้วไปหรือเดือนนึงส่วนมากก็จะ3 เดือนเราต้องรองานเพิ่งจะขึ้นเงินเดือนให้เหมือนช่วงโปรใช่ไหมผ่านโปรมีโปรประมาณนั้นแล้วอย่าลืมเช็คก่อนนะคะว่าแบบว่าค่าแรงขั้นต่ำของอังกฤษเป็นไงเพราะอันนี้ก็เหมือนกันคล้ายกฎหมายเลยเนาะเปลี่ยนปีใช่ครับมี final tip เคล็ดลับอะไรคำแนะนำอะไรสุดท้ายแล้วจะฝากถึงคนจากเมืองไทยที่เขาอยากจะมาทำงานที่อังกฤษนะคะโดยเฉพาะยิ่งในด้านร้านอาหารส่วนตัวเลยขอให้หาข้อมูลเยอะๆจริงๆก่อนนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาให้เวลาตัวเองเยอะก่อนจะตัดสินใจถ้าเกิดอยากจะมาจริงๆขอแนะนำให้ทำหนังสือเดินทางทำวีซ่ามาให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาตกเป็นเหยื่อมันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับก่อนจะกลับบ้านไปวันนี้พูดเรื่องติ๊ปหน่อยค่ะว่าอย่างอเมริกาเนี่ยนะคะทำงานแล้วค่ะโอ้ยติ๊ปถ้าสวิชชาร์จดีมากเอาไปดูไหมเนี่ยอังกฤษของทางอังกฤษสวิชชาร์จจะอยู่ที่ประมาณ 12.5 ของบิลที่ต้องจ่ายนะครับ Here comes the money Here we go Money talk ลูกค้าพอใจดีก็จะได้เต็มที่เงินสดใช่แล้วว่าเงินนี้มันถึงพนักงานจริงไหมเนี่ยเงินที่ 12.5 ในบิลเนี่ย12.5 ตามกฎหมายบอกว่า
จะเป็นเงินที่ควรถึงพนักงานแต่ยังไม่ได้ระบุว่าต้องทั้งหมดไอ้เงินจำนวนไหมใช่นี่ก็แปลว่าแล้วแต่เนาะใช่แต่ทิปเงินสดนี่ส่วนมากจะถึงครับถ้าเกิดเป็นเงินสดโอเคเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ได้มาทำงานร้านอาหารนะคะจะไปกินร้านอาหารแล้วประทับใจอยากให้ถึงพนักงานเอาวางเงินสดแล้วก็ถ้าเป็นตัวพนักงานเองมาทำงานร้านอาหารก็มันคาดเดาไม่ได้เนาะอย่าไปคิดเรื่องค่าจ้างว่ามันติดยังไงเพราะที่อังกฤษมันออปชั่นอลใช่ครับแล้วพี่ต่อมีอะไรจะแนะนำไหมคะ Final Tip วันนี้ถ้าสถานการณ์ตอนนี้นะไม่ว่าอยู่เมืองไทยไปก่อนดีกว่าถ้าจะคิดว่าจะมารอให้เหตุการณ์มันดีขึ้นเพราะว่าคนที่นี่เขาก็ยังทำงานที่บ้านกันอยู่บางคนก็ยังไม่ได้เข้าไปทำงานใช่ค่ะอันนี้โดยส่วนตัวแล้วขอเพิ่มไปด้วยเรื่องโควิดเลยว่าพาวเองก็ไปกินอาหารมาหลายร้านแล้วค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้รัฐบาลอังกฤษเพิ่งจะเปิดทุกอย่างแล้ว Freedom Day เป็นวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าธุรกิจก็ยังอยู่ในช่วงกำลังฟื้นฟูเนาะในด้าน hospitality ซึ่งรวมไปถึงด้านร้านอาหารด้วยก็คงต้องให้เวลากันสักนิดนึงเนาะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะคนคึกคักเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะคุณนมแล้วก็พี่ตองแล้วก็ร้าน Stay Street วันนี้ด้วยค่ะแล้วมาเจอกันรอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ